เครื่องเก่าเก็บเอาไว้ที่บ้านแล้วก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะวันนี้ปั๊บก็มี10ไอเดียที่จะทำให้ iPad ของคุณมีประโยชน์มากขึ้นกว่าการนอนนิ่งๆอยู่เฉยๆค่ะแอปแรกที่ปุ๊บปั๊บอยากจะแนะนำนะคะก็คือแอป Books ค่ะซึ่งแอปนี้เนี่ยก็จะติดมากับเครื่องเลยนะคะเป็นแอปของ Apple นะคะเราไม่ต้องดาวน์โหลดเพิ่มซึ่งจากการที่ทดลองเอากลับมาใช้นะคะปุ๊บปั๊บก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างเลยในเรื่องของคุณภาพความละเอียดของตัวอักษรนะคะยังสามารถอ่านได้ชัดเจนอยู่ค่ะถึงแม้ว่าจะเป็น iPad รุ่นเก่าแต่ถ้าเราไม่นิยมการถือ iPad รุ่นเก่าที่มีน้ำหนักเยอะๆเราอาจจะนำมาวางไว้ที่หัวเตียงแล้วก็ใช้แทนนาฬิกา LED ได้นะคะเราก็แค่ดาวน์โหลดแอปที่เป็นเกี่ยวกับ Alarm Clock นะคะแอปที่ปุ๊บปั๊บแนะนำนะคะก็คือแอป Digital Clock ค่ะซึ่งแอปนี้เนี่ยก็จะได้นาฬิกาที่ค่อนข้างใหญ่นะคะคือเห็นชัดมากแล้วก็เขาก็จะมีรูปแบบของหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยให้เลือกหลายแบบแล้วก็การใช้งานอะไรก็คือดูง่ายนะคะมีเสียงให้เลือกหลายเสียงแต่ว่าในแอปนี้เนี่ยมันก็จะมีแถบโฆษณาขึ้นให้เราอยู่ตลอดเวลาเนาะทางแก้ของเราก็คือเสียเงิน35 บาทนะคะเพื่อลบแอดตรงนี้ออกไปนะคะซึ่งปุ๊บปั๊บก็มองว่าถ้าเราจะใช้งานตรงนี้จริงๆมันก็ค่อนข้างคุ้มนะเราก็ไม่ต้องไปซื้อนาฬิกาดิจิตอลอันใหม่มาวางนะคะถ้าคุณคิดว่า iPad ของคุณยังทำอะไรได้มากกว่าการวางไว้เฉยๆปุ๊บปั๊บแนะนำแอป Cybro Calculator เลยค่ะซึ่งแอปนี้เนี่ยก็จะทำให้ iPad ของคุณกลายเป็น Scientific Calculator เครื่องคิดเลขที่นักเรียนคณะวิศวะหรือคณะบัญชีเนี่ยเขาใช้กันเนาะซึ่งปกติเนี่ยก็จะมีราคาสูงแบรนด์ที่ปกติเขาใช้กันเนี่ยก็จะเช่น Texas Instruments หรือว่า Casio นะคะซึ่งเครื่องคิดเลขอัจฉริยะแบบนี้นะคะเราสามารถใช้คิดโจทย์ยากๆเช่นโจทย์ที่ต้องใช้ sin cos tan หรือว่ามีเลขยกกำลังถอด square root อะไรแบบเนี้ยสามารถทำได้สบายเลยค่ะถ้าคุณเป็นคนชอบฟังเพลง iPad ของคุณสามารถนำมาใช้เป็น iPod ได้เลยนะคะสามารถใช้ฟังเพลงสบายๆหรือเปิดเป็นวิทยุก็ได้ค่ะโดยเราสามารถดาวน์โหลดเพลงจากใน iTunes มาลงในเครื่องของเราเก็บไว้ฟังเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ด้วยนะคะแต่ถ้าเราอยากฟังเพลงฟรีปุ๊บปั๊บก็แนะนำแอป Thai Radio ค่ะแอปนี้เนี่ยก็จะรวบรวมคลื่นวิทยุมาให้เราฟังได้ฟรีๆเลยค่ะถ้าแค่การฟังเพลงยังไม่เพียงพอปุ๊บปั๊บแนะนำให้ดูทีวีไปเลยค่ะเราสามารถดาวน์โหลดแอป Thai TV มาลงในเครื่องของเราได้แล้วก็สามารถใช้ iPad รุ่นเก่าของเราแทนทีวีดิจิตอลได้เลยค่ะเราจะเลือกดูช่องไหนละครหลังข่าวหรือว่าข่าวทันเหตุการณ์เราก็สามารถใช้ iPad ของเราเนี่ยดูที่ไหนก็ได้เป็นทีวีแบบพกพาเลยค่ะอีกวิธีใช้ประโยชน์จากการนอนนิ่งของ iPad เครื่องเก่าของเรานะคะก็คือการที่เรานำมาตั้งแทนกรอบรูปดิจิตอลค่ะวิธีใช้ก็ง่ายๆเลยเพียงแค่เราเอารูปที่เราต้องการมาใส่ไว้ในเครื่องแล้วก็เปิดให้เป็นสไลด์โชว์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเข้าไปตั้งค่าอีกนิดหน่อยตรง Options นะคะโดยเราสามารถเลือกรูปแบบการแสดงรูปเสียงดนตรีหรือว่าความเร็วในการเปลี่ยนรูปได้นะคะแต่ที่สำคัญคือเราต้องกดสไลด์โชว์ให้มันเป็นการแสดงผลแบบ repeat ด้วยนะคะแค่นี้รูปของเราก็จะโชว์แบบวนลูปไปเรื่อยๆแล้วค่ะ จากนี้นะคะเรายังสามารถใช้ iPad ของเราเป็นอุปกรณ์ entertaining ให้กับลูกๆหลานๆได้อีกด้วยเนื่องจากว่า iPad รุ่นเก่านะคะอัปเดตถึงแค่ iOS 9 ซึ่งช่อง YouTube
ทั่วไปเนี่ยมันไม่รองรับแล้วแต่ YouTube Kids ยังสามารถดาวน์โหลดได้อยู่นะคะซึ่งในแอปนี้เนี่ยมันก็จะมีวิดีโอที่เป็นเกี่ยวกับการ์ตูนของเด็กหรือว่ารายการเด็กการสอนอะไรอย่างเงี้ยมาให้เด็กๆได้ดูนะคะเราสามารถจำกัดได้ว่าจะเปิดช่องเซิร์ชให้ไหมหรือว่าเราจะปิดตรงนี้ไว้เพื่อให้เด็กไม่สามารถเซิร์ชดูรายการอื่นๆได้นะคะ What are you watching? Raccoon. I sure hope Hella hasn't got too much farther along the river. นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถใช้ iPad เครื่องเก่าของเราแทนตำราอาหารแบบดิจิตอลได้ด้วยซึ่งแอปที่ support iOS รุ่นเก่าอยู่นะคะก็ยังมีอยู่บ้างเช่นแอป Jamie Oliver ของเชฟชาวอังกฤษชื่อดังนะคะอันนี้ก็สามารถให้ดาวน์โหลดได้ฟรีแต่ว่าอาจจะมีเมนูบางเมนูที่ต้องเสียเงินเพิ่มนะถ้าเรามี iPad ของเราวางไว้ในครัวเราก็สามารถหัดทำอาหารเมนูต่างๆได้แล้วค่ะแน่นอนว่าปัจจุบันมีเกมออนไลน์ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Ragnarok ออนไลน์ PUBG ROV ที่หลายๆคนชอบเล่นกันแต่ iPad เครื่องเก่าของเรามันก็ไม่ซัพพอร์ตแล้วนะเราไม่สามารถดาวน์โหลดเกมพวกนี้มาเล่นได้แต่ก็ยังมีบางเกมที่เรายังสามารถดาวน์โหลดมาลงในเครื่องของเราได้ค่ะไม่ว่าจะเป็น Heyday เกมสุดฮิตในอดีตที่หลายๆคนติดกันหรือว่า Candy Crush เกมFruit Ninja ซึ่งก็คือเกมฟันผลไม้ให้ทันก่อนที่มันจะร่วงลงมานะคะหรือถ้าใครไม่ชอบเกมแบบนี้ก็สามารถดาวน์โหลดเกมที่ใช้สมองหน่อยเช่นมาจงหรือว่า Scrabble มาลงได้นะคะเรายังสามารถเล่นเกมสนุกๆบน iPad ของเราได้อยู่นะสุดท้ายนี้นะคะให้เป็นไอเดียสำหรับคนทำธุรกิจก็แล้วกันเราสามารถใช้ iPad เครื่องเก่าของเราแทนแคตตาล็อกขายของหรือว่าเมนูอาหารได้นะคะแค่เราอัปโหลดรูปภาพสินค้าต่างๆของเราลงไปในเครื่องแค่นี้ลูกค้าก็จะสามารถ swipe นะคะเลือกรูปต่างๆของสินค้าได้ในแบบแค่แท็บเล็ตอันเดียวหรือว่าถ้าเราใส่เมนูอาหารเข้าไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องเปลืองเงินพิมพ์แล้วก็ถ้าเราจะอัปเดตเมนูเนี่ยเราก็แค่เปลี่ยนรูปลงไปเท่านั้นเองง่ายมากๆเลยค่ะแต่ถ้าคุณคิดว่าไอเดียทั้ง10ข้อของปุ๊บปั๊บยังไม่ตอบโจทย์ปุ๊บปั๊บก็แนะนำว่าให้เอาไปขายเลยดีกว่าค่ะแต่ก็อย่าคาดหวังกับราคามากนักนะคะซึ่งตอนนี้ทาง Apple เขาก็มีโปรแกรม Apple Trade In นะคะซึ่งเป็นการนำอุปกรณ์เครื่องเก่าของเรามาแลกเป็นส่วนลดสำหรับซื้ออุปกรณ์เครื่องใหม่ซึ่งอันนี้นะคะของปุ๊บปั๊บที่ใช้อยู่เป็น iPad รุ่น2เมมแค่16 กิกนะคะปุ๊บปั๊บได้ลองเอาเลข EMI เนี่ยเข้าไปเสิร์ชในเว็บของ Apple นะคะแล้วก็มันขึ้นมาว่าสามารถใช้เป็นส่วนลดได้250 บาทค่ะปุ๊บปั๊บก็เลยคิดว่าเราเก็บเอาไว้ใช้ทำอย่างอื่นน่าจะคุ้มค่ากว่าค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับ10ไอเดียสำหรับใช้งาน iPad เครื่องเก่าของเราถ้าเพื่อนๆชอบไอเดียไหนหรือว่ามีไอเดียใหม่ๆอะไรมาเสนอแนะนะคะก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ด้านล่างเอาไว้ได้เลยแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ